If you're looking for English subtitle, you can click here below. And thank you for watching my video. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับมาดามเมาส์นะคะในคลิปเกี่ยวกับดอกไม้กระดาษนะคะวันนี้มาดามเมาส์ก็จะมาทำตามสัญญาอย่างที่บอกก็คือเราจะมาดามเมาส์จะแชร์เกี่ยวกับเรื่องการลงสีดอกไม้นะบอกไว้ก่อนว่ามาดามเมาส์ไม่ใช่ expert ทางด้านนี้นะคะเพราะว่าเป็นการทำงานที่ทำเพราะมีเพื่อนแต่จะแต่งงานก็เลยอาสาช่วยก็เลยต้องค้นหาข้อมูลเองประมวลผลเองนะคะซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่มาดามเมาส์ให้ไปอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสุดก็ได้ถ้าเกิดว่าเธอจะไปทำเป็นอาชีพนะคะแต่ว่ามันก็ช่วยได้สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากไปทำใช้เองอะไรประมาณนั้นนะคะคลิปที่แล้วมาดามเมาส์สอนเกี่ยวกับใช้เทคนิคเกี่ยวกับการทำกุหลาบขนาดใหญ่แล้วบิ๊กเบิ้มเลยนะครั้งนี้จะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องสีแล้วกันนะคะสีเป็นสิ่งที่หลายๆคนแบบถามมากเลยว่าลงสียังไงคะมาดามและคำถามยอดฮิตค่ะ คลิปนี้มีคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะคำถามยอดฮิตคือกระดาษ100 ปอนด์มีแบบสีไหมคะคุณแม่นะคะกระดาษ100 ปอนด์เป็นกระดาษที่สร้างสรรค์มาเพื่อให้ศิลปินหรือนักจิตรกรนะคะเขาวาดภาพลงไปนะคะหนูลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่ากระดาษ100 ปอนด์มาเป็นสีแดงแล้วจิตรกรจะลงสีเหลืองมันจะเพี้ยนไหมจ๊ะนั่นแหละคำตอบคือไม่มีหรอกค่ะมันมีแต่สีขาวเนาะเพราะว่ามันเป็นกระดาษที่เตรียมพร้อมให้ผู้วาดภาพลงสีนั่นเองนะคะฉะนั้นคำถามที่ว่ากระดาษ100 ปอนด์มีกระดาษสีไหมไม่มีค่ะขอตอบไปเลยนะคะอย่างที่2ก็คือคุณแม่คะใช้กระดาษที่ไม่ใช่กระดาษ100 ปอนด์ได้ไหมนะได้แต่มันจะไม่ขึ้นรูปอย่างนี้นะไม่แข็งนี้นะถ้าเกิดเธอทำออกมามันอาจจะกลายเป็นดอกกระหล่ำปีแทนดอกกุหลาบนะเพราะว่ากลีบมันจะหักไม่ได้อย่างเงี้ยเธอโอเคคำถามยอดฮิตผ่านไปนะคะเรามาดูเรื่องของการลงสีกันการลงสีสำหรับมาดามเมาส์นะย้ำว่าสำหรับมาดามเมาส์เพราะถ้าเกิดว่าคนที่ทำเป็นอาชีพหรือเป็นอุตสาหกรรมเขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้แต่มาดามเมาส์นี่คือทำแบบชิวๆเล่นๆน่ะทำใช้ได้เฉยๆอะไรเงี้ยนะอาจจะไม่ได้ profess ขนาดนั้นมาดามเมาส์ก็ใช้สีที่แบบว่าเน้นอย่างแรกเลยหาได้ง่าย2ราคาจับต้องได้นะคะ3ก็คือใช้ง่ายนั่นเองนะคะซึ่งก็คือสี3ตัวนี้นะสีที่มาดามเมาส์ใช้นะคะจะมีอยู่2ชนิดด้วยกันก็คือสีสเปรย์นะแล้วก็สีที่2ก็คือสีที่ผสมน้ำได้หรือสีเชื้อน้ำนั่นเองนะคะมาดูสีแรกกันก่อนนะคะสีสเปรย์นะ เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบว่าอยากจะไปหากำแพงว่างๆแล้วก็ฉีดไหม เนี่ยนะคะสีสเปรย์ทุกคนหาได้อยู่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบขายเกลื่อนกลาดดาษสดามากทุกคนแบบว่าน่าจะรู้จักนะอย่างที่2ก็คือสีเชื้อน้ำหรือสีที่ละลายน้ำได้นะคะมาดามเมาส์ก็จะใช้อยู่2ชนิดก็คือสีผสมอาหารนะเล่นง่ายไหมเธอซองละ10 บาทนะแล้วก็ซองละ5 บาทด้วย แล้วก็อันที่2ก็คือสีอะคริลิกนะคะสีอะคริลิกพวกนี้สีอะคริลิกนี่ก็คือผสมน้ำได้เหมือนกันนะคะจะให้สีที่สดกว่าอันนี้นะคะหรือใครอยากจะใช้สีโปสเตอร์สีน้ำที่แบบว่าเธอเอาวาดภาพกันเอามาผสมลองดูก็ได้นะมันคือแบบว่าจินตนาการมันไม่จำกัดอะเธอ อยากลองไปเลยนะคะแต่มาดามเมาส์ในเทปนี้จะสาธิตให้ดู3อย่างด้วยกันก็คือสีสเปรย์สีผสมอาหารแล้วก็สีอะคริลิกนะคะโอเคข้อดีข้อเสียของแต่ละอันกันข้อดีก่อนเลยข้อดีของสีสเปรย์ก็คืออย่างแรกเลยถูกค่ะราคาถูกกระป๋องนึงประมาณ45-50เธอก็ซื้อได้แล้วนะอย่างที่2ใช้ง่ายเพราะว่าหัวเป็นหัวสเปรย์ไงเธอเนี่ยหัวมันแบบว่าไม่ต้องต่อไม่ต้องอะไรมากเธอก็แค่ฉีดลงไปบนดอกได้เลยนะคะแล้วก็ได้ละอองสเปรย์ที่ค่อนข้างละเอียดด้วยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะข้อดีของสีน้ำสีผสมอาหารนะคะข้อดีของมันก็คือว่าด้วยความที่สีผสมอาหารเธอเคยกินขนมพวกขนมชั้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเธอจะเห็นว่าสีมันจะเป็นสีแบบละมุนสีแบบว่าใสๆหวานๆธรรมชาติอ่ะเวลาเอามาฉีดบนดอกกุหลาบนะกระดาษเนี่ยเราจะได้สีแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าตัวสีผสมอาหารมันจะแบบซึมลงไปในเนื้อกระดาษอะค่ะแล้วมันก็จะทำให้กระดาษเนี่ยคือสีเท่ากันนวลสีเหมือนธรรมชาติมากที่สุดอะนะอันที่3ก็คือสีอะคริลิกนะคะสีอะคริลิกตัวนี้ก็คือผสมน้ำแล้วเหมือนกันข้อดีของมันก็คือว่ามัน
ให้สีที่สดสำหรับงานที่แบบว่าโอ้โหไม่อยากได้เป็นธรรมชาติมาดามเมาส์อยากให้แบบอุดแดงแบบแดงเพลิงแดงมากสีอะคริลิกเลยค่ะหนูสีมันสดมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้เม็ดสีที่แน่นสุดชีวิตเลยเธอเอ้ยข้อเสียของแต่ละตัวสีสเปรย์นะคะข้อเสียของมันคือเหม็นคูดเหม็นมากนะคะถ้าเกิดว่าเธอฉีดระบายสีฉีดสีสเปรย์ลงบนอันเนี้ยแล้วมีข้างๆบ้านเขาอาจจะตะโกนมาด่าเธอได้เพราะว่ากลิ่นมันแบบสุดๆเลยนะคะสีผสมอาหารข้อเสียของมันก็คือว่ามันละลายน้ำว่ะก็มันละลายน้ำได้เนาะก็คือว่าถ้าเกิดว่าการขนระหว่างการขนส่งดอกกุหลาบของเราเนี่ยไปจังฝนแบบแค่ปลิดปลอยกระปิดกระปอยเลยนะมันก็ทำให้สีแบบว่ามันเหมือนสีที่โดนน้ำหยดใส่แล้วมันจะกลายเป็นวงอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ข้อเสียของตัวสีอะคริลิกเนี่ยตัวนี้นะคะก็คือมันแพงค่ะ คือ3อันเนี้ยไอ้นี่50-60 บาทไอ้นี่5 บาทไอ้นี่ซัดเป็น100เลยนะคะขวดหนึ่ง240เลยสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยถ้าเกิดว่างานหนึ่งเธอใช้มากกว่า5 สีก็คือเป็นพันนะคะ นะคะหรือว่าขาย advance แม่กว่านั้นจะหาแม่สีมาผสมเองก็ได้นะคะอันนี้เก็บไว้นี่ก่อนนะนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของสีแต่ละตัวมาดูเครื่องมือกันเครื่องมือที่ใช้ในการพ่นสีนะคะถ้าเป็นตัวสีสเปรย์ก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากเพราะว่ามันมีหัวพ่นมากกว่าตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็พ่นได้เลยนะคะแต่สีเชื้อน้ำทั้ง2ชนิดนี้ต้องมีเครื่องมือก็คือตัวนี้นะคะครั้งที่แล้วที่โอ้ยหนักครั้งที่แล้วที่ตอนก่อนจบคลิปดอกกุหลาบดอกใหญ่มาดามเมาส์ลากไอ้เจ้านี่เข้ามาหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ป่ะไอเนี้ยก็คือเป็นเครื่องมือนะคะเครื่องมือที่จะใช้ในการพ่นสีนั่นเองเป็นหัวพ่นนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวปั๊มลมตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเธอทำแบบคิดจะทำเป็นอาชีพจริงจังก็แนะนำให้ซื้อเพราะมันจะสะดวกสบายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมาดามหนูจะทำแบ็คดรอปกระดาษดอกไม้งานแต่งพี่สาวงานแต่งน้องชายอะไรอย่างเงี้ยมาดามเมาไม่แนะนำให้ซื้อเพราะราคามันสูงตัวนี้ก็เกือบ 5,000 เลยนะมันราคาสูงเธอมันจะกลายเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปอย่างเงี้ยนะหรือว่าเธอจะแบบว่าเฮ้ยซื้อตัวปั๊มมาแล้วพอเสร็จงานปุ๊บเธอถอดไอ้นี้เก็บไว้แล้วเธอก็รับจ้างแบบปั๊มลมยางมอไซค์ยางละ2 ครั้งก็2 บาทเนี่ยก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใช้ในไม่ใช่อุตสาหกรรมก็อันนี้ดีกว่ามาดามเมาแนะนำนะคะพูดถึงการใช้แอร์บรัชนะคะหรือตัวพ่นสีตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ลมประมาณ30 ปอนด์นะคะแล้วก็หัวตัวนี้มาดามเมาใช้ที่หัว 0.8 มิลนะคะจริงๆมันมีขนาดเล็กกว่านี้ด้วยนะ 0.8 มิลก็ถือว่ากลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่ถ้าเกิดใครอยากได้งานละเอียดแบบเนี้ยเนี้ยเธออาจจะต้องไปซื้อหัวที่แบบว่า 0.5 อะไรประมาณนี้คือเล็กลงมาอีกนะแล้วก็ราคามันก็จะไม่ค่อยเป็นมิตรขึ้นไปอีกนะคะมาดามเมาก็คิดว่ามีปัจจัยแค่นี้เอาแค่นี้แล้ววะ 0.8 นะมันก็ให้ตัวเม็ดสีที่แบบว่าไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่ได้ดีมากนะกลางๆโอเคปะนี่วิธีการใช้ของมันก็คือมันจะมีถ้วยสีอยู่ข้างบนอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราจะใช้เนี่ยเราก็เอาสีที่เราจะใช้เนี่ยใส่ลงไปนะคะแล้วก็ปิดฝาแล้วเราก็ฉีดไปได้เลยฟีดอย่างนี้นะคะฉีดลงไปบนตัวนี้แค่นี้เองนะคะเนี่ยคือการลงสีของมาดามเมาส์เทคนิคการลงสีมีคนถามเยอะอันนี้เทคนิคการลงสีค่ะมาดามเมาส์ลงสียังไงคะมีเทคนิคมาฝากไหมเทคนิคของมาดามเมาส์คือฝึกค่ะ เบสิกเทคนิคคือจริงๆแล้วเนี่ยการลงสีมันจะต้องดูทิศทางของลมทิศทางของสีตอนลงนะว่าละอองสีมันไปทางไหนแล้วก็ตัวละอองสีแต่ละสีมันก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากันด้วยนะอย่างสีสเปรย์อย่างเงี้ยสีชมพูหรือสีปกติธรรมดาละอองสเปรย์จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะฉะนั้นเวลาฉีดถ้าฉีดใกล้มันก็จะกลายเป็นกระจุกเลยต้องห่างๆไกลๆแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสอดทรายหน่อยสอดทรายนะคะคือทรายมันให้ตัวเม็ดสีละอองสีมันกระจายนะคะส่วนตัว airbrush นะคะ airbrush เนี่ยก็คือด้วยความที่แรงดันลมมันมากกว่าสีสเปรย์นะ
ก็คือต้องยิ่งอยู่ไกลอ่ะเธอก็อยู่ไกลๆหน่อยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยลองหาทิศทางนะมาดามเมาส์แนะนำให้ถ้าเกิดว่าจะพ่นสีนะให้พ่นจากดอกเล็กๆไปก่อนไปหาดอกใหญ่นะคะเนี่ยคือเทคนิคของมาดามเมาส์ก็คือต้องลองก่อนลองแล้วก็เราจะหาจุดที่เราแบบคิดว่าเฮ้ยมันสวยอะเจอนะคะอันต่อไปก็คือควรจะพ่นสีก่อนหรือหลังประกอบอันนี้เยอะมากเลยก่อนหรือหลังนะมาดามเมาส์ว่ามันไม่มีอะไรตายตัวเธอถ้าเกิดว่าคนทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆแบบว่ารับจ้างจัดงานเวดดิ้งหรือรับจ้างทำออร์แกไนซ์แบบใหญ่โตเลยอย่างเงี้ยอันนั้นเขาอาจจะต้องแบบว่าตัดกลีบดอกก่อนแล้วพ่นก่อนแล้วก็เอามาประกอบนะเพื่อความรวดเร็วไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอย่างส่วนตัวมาดามเมาส์ประกอบก่อนแล้วก็พ่นนะคะเพราะว่ามันจะแบบว่ามันไม่ต้องหาที่เก็บตัวกระดาษเยอะอะเธอมันมาเป็นดอกแล้วอะแล้วก็พ่นเอานะคะแต่มันจะมีข้อควรระวังการประกอบก่อนแล้วพ่นเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังอยู่นิดนึงก็คือว่าไอ้ข้างล่างอะส่วนใหญ่มันจะไม่ถึงนะคะงั้นเวลาเราพ่นสีเราต้องแบบว่าเฮ้ยต้องเอียงองศาให้มันเกิดแบบลงมาข้างล่างนิดนึงอะไรเงี้ยหรือใครจะแบบว่าเฮ้ยอาร์ติสต์มากเลยประมาณว่าเฮ้ยมันก็เหมือนดอกไม้ปกติดอกไม้จริงไงที่แบบว่ากลีบข้างล่างมันจะอ่อนกว่ากลีบข้างบนนั่นก็โอเคไปนะคะก็มีเท่านี้และต่อมาก็เป็นในส่วนของการสาธิตการใช้เครื่องนะเหมือนทีวีไดเรกเลยว่ะ ฉันไม่ได้ขายเครื่องนะเว้ยเอามาสาธิตให้ดูเฉยๆในส่วนของการใช้เครื่องตัวนี้นะ Airbrush นะคะก็คือมันจะต้องเปิดเครื่องก่อนแล้วก็เอาสีใส่ในนี้แล้วก็พ่นนะคะเดี๋ยวมาดามเมาส์จะลองทำให้ดูแล้วกันนะเปิดเครื่องก่อน ไม่ต้องตกใจมันคือการทำงานของเครื่องนะคะโอเคไหมระหว่างนี้เราก็มาเตรียมสีนะก็คือเอาสีผสมอาหารผสมน้ำนะให้ได้สีที่แบบที่เราต้องการเข้มมากเข้มน้อยนะก็เปิดตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้ปุ๊บมันจะมีเสียงตัดดังตุ้ม นั่นแหละได้แล้วก็แต่งไปกันไม่ต้องเยอะนะคะทำไมถึงไม่ใส่เยอะล่ะมาดามเปลือง โอ้เฮียแม่หาย ตกใจทุกทีเลยว่ะไม่เคยชินเลยได้ยังโอเคลืมว่าจะพูดอะไร คือมันต้องลองก่อนทุกครั้งเลยลองว่าเฮ้ยพ่นออกมาแล้วระยะนี้โอเคไหมเดี๋ยวเรามาลองฉีดดูก่อนโอเคไม่ชื้นไปนะไม่ชื้นไปมาดามเมาส์อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเวลาลองสีแล้วเนี่ยให้ลองดูความชื้นของมันด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าไอเนี่ยมันคือกระดาษนะเธอถ้าเกิดว่าน้ำคือผสมให้มันจางมากหมายความว่าเธอต้องฉีดน้ำเข้าไปในตัวกระดาษเยอะมากกว่าจะได้สีที่ต้องการนะมันก็จะทำให้กระดาษเสียรูปทรงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องลองค่ะพอลองแล้วเธอก็จะมีความชำนาญมากขึ้นทีนี้เราก็ลองมาลงกับตัวกระดาษจริงบ้างนะนี่เห็นไหมก็ดูระยะไกลว่าเฮ้ยตรงไหนที่แบบว่าได้สีที่เราพอใจที่สุดนะคะสำหรับมาดามเมาส์โอเคละอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปหาที่แบบหาที่ตากมันให้มันแห้งสักนิดนึงก่อนที่เอาไปใช้งานโอเคมาต่อกันเลยกับสีอะคริลิกนะคะสีอะคริลิกก็เดี๋ยวเวลาพ่นสีเนี่ยโอเคหมดละลองเป่ามันดูนิดนึงนะเผื่อมันมีอะไรค้างท่อเดี๋ยวมันจะไปปนกับสีรู้ปะต่อมาสีอะคริลิกค่ะสีอะคริลิกก็เหมือนกันหลักการเดียวกันก็คือว่าลองสัดส่วนมาดามเมาส์เขาต้องขอโทษจริงๆคือไม่เคยชั่งตวงวัดเลยอะค่ะก็คือผสมแล้วก็ลองดูในความรู้สึกว่าเฮ้ยพอฉีดไปแล้วกระดาษมันเปียกชื้นไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะหาตรงกลางที่เราต้องการได้เธอเอาเป็นว่าช่วงแรกๆผ
สมน้ำลงไปแต่น้อยก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ลองพ่นดูนะว่าเฮ้ยสีมันชัดไปไหมมันดูหลอกไปไหมหรือมันใช่สีที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ประมาณน้อยๆไปก่อนทีนี้พอเราใส่สีอะคริลิกเสร็จแล้วนะเราก็มาลองพ่นดูว่าเฮ้ยตัวสเปรย์มันอะสีชัดที่เราตามที่เราต้องการไหมพอสเปรย์ออกมาแล้วแบบสีมันกองกันเป็นก้อนกระจุกไหมอย่างงี้โอเคมาดามเมาโอเคแล้วกันนี้มาดูสีที่2ก็คือสีว่างสีอะคริลิกขอโทษนะมันตกใจอ่ะมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยคือทำมานานแล้วไม่เคยคุ้นเลยว่ะกับอีเสียงตัดเนี่ยมาเราก็มาดูว่าเฮ้ยพอลงสีจะเป็นยังไงนะสีอะคริลิกกะขอบอกว่าถ้าเกิดพ่นเยอะๆนะหน้าเธอจะเหลืองเลยแหละ คือพ่นเป็นร้อยดอกอะบางทีอะทีลูกค้าตอนนี้มีลูกค้าเลยเว้ยเฮ้ย คือมีคนแบบว่าให้ไปจ้างไปทำอะไรอย่างนี้นะชอบผลงานก็ไปจ้างไปทำเนี้ยมาดามมันก็ทำแล้วบางทีแบบว่าพ่นทีเดียวอะทำเสร็จแล้วพ่นทีเดียวทั้งวันเนี้ยเธอตั้งแต่หัวจดเท้าเป็นสีที่ลูกค้าต้องการเลยอะคือชมพูมั่งเหลืองมั่งเนี้ยก็สนุกสนานกันไปนะแต่ตอนเห็นไหมอันนี้เป็นสีอะคริลิกเดี๋ยวมาดามเหลืออีกสีหนึ่งสีสเปรย์ต้องไปลองข้างนอกว่ะลองในบ้านเดี๋ยวพี่นาฏค่ะกลิ่นวนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะแบบฉีดไปแล้วแบบว่าเด็กจริงคนนั้นช่างง้อยเงาก็ไม่ได้ในมือของเขาดมทินเนอร์ เดี๋ยวสีสเปรย์ตามไปดูข้างนอกกันสีที่3เธอสีสเปรย์นะคะสีสเปรย์ตัวนี้ก็ค่อนข้างอย่างที่บอกกลิ่นมันจะแรงก็จะต้องมีอุปกรณ์นะคะมีแว่นตากันไว้มีมาร์กเนี่ยสำคัญเลยอันนั้นนะแล้วก็เครื่องมือกันมือเหลืองค่ะก็คือตัวนี้ถุงมือโอ้ยโอเคมาก็มาลองดูกันนะอย่าลืมเขย่าก่อนนะคะก็ดูมันเหลืองมาเลย ทีนี้เราก็ลองมาลงสีดูนะคะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าใกล้ๆมันจะสีมาเป็นเม็ดๆละเราก็ลองก่อนนี่คือสีสเปรย์นะคะสีสเปรย์นี่ก็คือต้องตากให้นานหน่อยอย่างเพราะเห็น texture นะมันจะชื้นเดี๋ยวเราเอาไปเปรียบเทียบกันระหว่าง3ดอกนะเสร็จแล้ว3สีนะคะก็คือสีสเปรย์สีอะคริลิกแล้วก็สีผสมอาหารนะคะเราก็มาดูผลกันเหมือนการทดลองวิทยาศาสตร์เลยวะ สีแรกเลยก็คือที่เราพ่นสีอะไรวะสีนี้สีผสมอาหารนะคะเห็นปะจริงๆถ้าเกิดว่าน้ำหนักดีๆก็คือแบบกระจายมันดีๆไม่ให้มันมาตกตรงเนี้ยใช้แอร์บัตแบบใกล้ๆหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบสีที่เท่ากันหมดเลยนะแต่ว่าจะว่าไปแล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติดีอยู่อันนี้สีอะคริลิกนะคะสีอะคริลิกก็สีจะเบากว่าสีผสมอาหารหน่อยนึงแต่กระจายตัวดีนะแล้วก็สีที่3ก็คือเทเดลสีสเปรย์ค่ะอนุภาคของกลิ่นมันแบบสุดยอดมากเลยนะเนี่ย3สีนะคะเป็นไงชอบสีไหนกันบ้างสำหรับมาดามเมาส์นะคะความเห็นของคณะกรรมการในการเลือกสีทั้ง3สีนะคะว่าจะกดให้ไปต่อหรือเปล่า นะสีถ้าเป็นสีผสมอาหารนะตาม
ตามความคิดของมาดามเมาส์เนี่ยถ้าจัดในออกแนวแบบว่าแบ็คดรอปกุหลาบหรือแบ็คดรอปดอกไม้ที่มันดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะมาดามเมาส์ก็ใช้ส่วนใหญ่ใช้ผสมอาหารไม่ใช่เพราะถูกนะคะเธอแต่ว่าเพราะมันเห็นมิติของดอกไม้อ่ะมันไม่เท่ากันจนหมดมันไม่เท่ากันจนหมดเลยอ่ะนะคะถ้าสีเท่ากันหมดเธอมาดามเมาส์เห็นลูกสาวบางนางนะส่งกันบ้านอ่ะเป็นดอกกุหลาบกระดาษที่ใช้สีที่ใช้กระดาษสีอะทำแล้วก็ส่งมาให้เธอลองสังเกตดูมันจะไม่มีมิติของความเป็นดอกกุหลาบจริงเพราะว่าสีมันจะเท่ากันหมดแต่อันนี้เห็นมันมีหนักมีเบาใช่ปะมันอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะแต่ถ้าเกิดว่าทำหลายๆครั้งเธอจะพบว่าเฮ้ยเวลาไปติดตั้งกับแบ็คดรอปแล้วมันมีแสงไงแสงตบกระทบเนี่ยโอ้โหสวยงามนะอันที่2ก็คือสีอะคริลิกก็เป็นอีกสีหนึ่งที่มาดามเมาส์ใช้บ่อยๆนะคะเพราะว่าบางงานเราต้องการความคมชัดของสีไม่ต้องการมิติอะไรมากแต่ต้องการสดต้องการชัดต้องการแซ่บเลยเงี้ยอะคริลิกตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือมันก็ไม่เหม็นด้วยไม่มีมลพิษด้วยอะไรอย่างนั้นนะคะเพียงแต่มันจะมีราคาที่สูงถีบตัวสูงขึ้นไปนิดนึงเท่านั้นเองนะคะอย่างที่3ค่ะสีสเปรย์นะก็คือตัวนี้สีสเปรย์นี้ก็จะให้เม็ดสีค่อนข้างกระจายดีด้วยความที่ตัวหัวสเปรย์ของมันอ่ะมันทำให้เม็ดสีทำให้ละอองสีมันเท่ากันหมดอ่ะเธอแล้วก็มันก็เลยทำให้สีอ่ะแบบดูสวยดูกระจายกันเท่ากันหมดนะคะแล้วก็ให้ความมันวาวๆหน่อยด้วยนะถ้าเกิดใครชอบดอกกุหลาบหรือดอกไม้ในแนวแบบมันวาวๆอ่ะสีสเปรย์ก็อาจจะตอบโจทย์ของเธอได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคือขอเล่าประสบการณ์การลงสีให้ฟังหน่อยเลยตอนแรกคือไม่รู้นะคะว่าจะใช้สีอะไรดีก็หาในอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยเขาใช้สีอะไรกันวะก็ไม่มีใครบอกเลยเธอไม่มีใครลงข้อมูลตัวนี้เลยนะคะมีคำว่ามีอันนึงเขาบอกว่าใช้สีเชื้อน้ำแต่ดิฉันก็ไม่เข้าใจอะว่าสีเชื้อน้ำมันคืออะไรนะก็พยายามเซิร์ชหาใน Google นู่นนี่นั่นอะจนมาเข้าใจว่าสีเชื้อน้ำคือสีที่ใช้น้ำในการทำละลายนั่นแหละถึงรู้ว่าอ๋อเขาหมายถึงสีที่ละลายน้ำได้นั่นเองก็เลยไปเอามาลองนะแต่ครั้งแรกเลยที่ดิฉันลองก็คือสีสเปรย์นะคะใช้สีสเปรย์ก่อนแต่ด้วยความที่งานนั้นอะแบ็คดรอป 3.2 เมตรคูณไม่ 3.2 ดิแบ็คดรอปกว้าง4 เมตรสูง 2.5 เมตรอะเธอใช้ดอกกุหลาบแบบเป็น100 ดอกอะฉีดสีสเปรย์แบบว่าโอ้โหคือเมาอะช่วยกัน10 กว่าคนนี่คือเมาอะฉีดคนนึงปุ๊บคนนี้เมาไปหมดปลดระวางไปต่อเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างนึงคือข้างบ้านจะด่าเอาแกนะก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนนะคะแต่ก่อนที่จะมาถึงตัวนี้นะคือเราตัวจะจำได้ว่าตอนนั้นตัวเจ้าบ่าวที่มาดามเมาไปช่วยนะมีแอร์บรัชที่เขาใช้พ่นสีบ้านอะเธอ แล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยเฮียขอเอานั้นมาใช้ได้ไหมพ่นค่ะปรากฏว่าพินาศกับเธอใช้ไม่ได้เพราะว่าด้วยตัวแอร์บรัชที่ใช้พ่นสีบ้านมันจะมีหัวที่ใหญ่อะเนาะแล้วก็พอพ่นปุ๊บสีมันมาเต็มเลยอะเธอแล้วมันก็ทำให้ดอกกุหลาบเปียกแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนรูปทรงไปเลยอะมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะก็เลยต้องเอากลับคืนไปซึ่งเจ้าบ่าวตอนนั้นถอยมาประมาณ10,000 กว่าบาทด้วย แต่เขาเอาไปทาบ้านเขาต่อคงไม่เป็นไรหรอก อ่ะโอเคเนี่ยคือประสบการณ์ลงสีของมาดามเมาส์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอที่เกิดมาจากการลองผิดลองถูกของมาดามเมาส์และเพื่อนๆที่ช่วยกันทำดอกกุหลาบนะคะแต่อาจจะไม่ใช่คลิปที่ดีที่สุดเพราะว่าพวกเราแล้วตัวมาดามเมาส์เองไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะคะก็คือเราทำแบบว่าคือทำพอใช้ได้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีงานแบบว่างานจัดแบ็คดรอปงานแต่งอะไรเข้ามาบ้างแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดคนที่แบบว่าเฮ้ยมาสายงานนี้โดยตรงฉะนั้นทุกสิ่งที่แชร์ออกไปอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะแต่ดิฉันมั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเอาไปทำได้นะ ดูมีรัศมีนางงามรอบตัวไหม อ่ะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันกับคลิปการลงสีเทคนิคการลงสีดอกกุหลาบกระดาษและดอกไม้กระดาษของมาดามเมาส์นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหรือถูกใจนะคะก็สามารถมากด subscribe เพื่อเป็น family เดียวกันได้ที่ youtube.com/beautymousy นะคะเวลาลงคลิปอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นที่หน้าฟีดก่อนเลยนะคะด้านล่างนี้สับตะไคร้กันได้เลยนะอย่าลืมใส่ใบโหระพาและผักชีลงไปด้วยบีบมะนาว โอ
ไม่ใช่ต้มยำนะคะ หรือถ้าเกิดใครมีคำถามนะอยากให้ไปถามไปเม้าท์มอยกันได้ที่แฟนเพจนะfacebook.com/beautymousy มาดามเมาส์คืออยู่หน้า Facebook นานมากอะคือวันหนึ่งประมาณ 4-5 ชั่วโมงถ้าถามมาก็คือจะเห็นได้เร็วกว่านะคะไปเม้าท์มอยกันที่นั่นนะหรือตอนนี้มาดามเมาส์มีเว็บบล็อกนะคะให้เว็บบล็อกก็คือมันเกิดมาจากที่แบบว่าเวลาเขียนบทความหรือเขียนข้อมูลอะไรพวกนี้แล้วอ่ะมันไม่เป็นหมวดหมู่เธอก็เลยสร้างเว็บบล็อกก็คือเว็บไซต์ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเก็บเรื่องราวพวกนี้เป็นหมวดหมู่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูก็เข้าไปคลิกดูเป็นหมวดหมู่ได้หาง่ายขึ้นว่างั้นเถอะก็เข้าไปดูได้ที่ www.beautymousy.com ค่ะสำหรับคลิปนี้มาดามเมาส์ขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะเสร็จแล้ว